เรามาดูตัวอย่างอันนี้นะครับจงหาค่าของอนุกรมเลขาคณิต5ลบกับ10ส่วน3บวกกับ20ส่วน9ลบกับ40ส่วน27นะครับเดี๋ยวเรามาหารูปฟอร์มแพทเทิร์นของมันก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับเราจะเห็นว่าแต่ละพจน์เนี่ยนะฮะมันจะมี5หารได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเขียนไอ้เจ้าเลข10ตัวตรงนี้นะครับเป็น5คูณ2 20ตรงนี้เขียนเป็น5คูณกับ4ซึ่งมองเป็น2กำลัง2นะครับแล้วก็40ตรงนี้มองเป็น5คูณ8ซึ่ง8ผมมองเป็น2กำลัง3นะครับถัดมานะครับมันจะมีตัวส่วนด้วยนะครับตัวหารก็คืออย่างอันนี้เป็น3นะครับก็มองเป็น3กำลัง1 9ตรงนี้มองเป็น3กำลัง2นะครับ27ตรงนี้มองเป็น3กำลัง3นะครับแล้วก็ตัว5ข้างหน้าตรงนี้นะครับตัวเศษเนี่ยผมมองเป็น5คูณอยู่กับ1นะครับหรือมองเป็น2กำลัง0นั่นเองนะครับส่วนตัวส่วนตรงนี้เป็น1นะครับส่วนด้วย1ผมมองเป็น3กำลัง0นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะได้ฟอร์มของ an ออกมานะครับผมจะได้ว่า an เนี่ยจะเท่ากับ5คูณอยู่กับ2ยกกำลัง n ลบ1หารด้วย3ยกกำลัง n ลบ1นะครับแต่ว่ายังไม่หมดครับก็คือว่ามันมีบวกสลับลบอยู่อีกนะครับดังนั้นแสดงว่ามันจะมีลบ1ยกกำลังสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วยนะครับทีนี้พจน์แรกเนี่ยมันเป็นบวกนะครับดังนั้นเพื่อที่จะทำให้ไอ้เจ้าพจน์แรกเป็นบวกนะครับก็คือผมยกกำลังด้วย n ลบ1เข้าไปนั่นเองนะฮะทีนี้ก็ทำการจัดรูปนิดนึงนะครับผมก็จะได้ an ออกมากลายเป็น5คูณอยู่กับลบ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1นั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องการหาค่าของผลบวกของ5คูณอยู่กับลบ2ส่วน3ยกกำลัง n ลบ1เมื่อ n เท่ากับ1จนถึง infinity นะครับตามสูตรก็คือเป็น a ส่วนด้วย1ลบ r นะครับซึ่งตัว a ของเราก็คือเลข5นั่นเองนะครับฟอร์มของอนุกรมเลขาคณิตนะครับมันเป็น r ยกกำลัง n ลบ1ตรงนี้นะครับดังนั้น r ของเราก็คือเป็นลบ2ส่วน3นะครับพอแทนค่าสูตรลงไปก็จะได้ออกมากลายเป็น5ส่วนด้วย1ลบกับลบของ2ส่วน3นะครับก็คิดเลขตรงนี้ออกมานะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น5ส่วนด้วย5ส่วน3นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ3นั่นเองนะครับต่อมานะครับจงพิจารณาว่าอนุกรมตรงนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับก่อนอื่นก็ทำการจัดรูปก่อนนะครับจัดรูป an ก่อนให้ an นะครับเท่ากับ2ยกกำลัง 2n นะครับคูณอยู่กับ3ยกกำลัง1ลบ n นะก็พยายามทำการจัดรูปนะครับ2ยกกำลัง 2n ตรงนี้ผมมองกลายเป็น4ยกกำลัง n นะครับ3กำลัง1ลบ n ผมมองออกมากลายเป็น3คูณอยู่กับ3ยกกำลังลบ n นะครับก็จัดรูปอีกนิดนึงนะครับก็ดึง3ออกมาด้านหน้านะครับ3ยกกำลังลบ n ตรงนี้ผมตบเป็นตัวส่วนข้างล่างนะครับก็จะกลายเป็น4กำลัง n ส่วนด้วย3กำลัง n นะครับก็จะเท่ากับ3คูณอยู่กับ4ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n นั่นเองนะครับก็เราจะเห็นได้ว่าตัว r ของเราเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวที่เป็นเลขฐานนั่นเองนะฮะก็คือเท่ากับ4ส่วน3นะครับดังนั้นก็เขียนอธิบายครับเนื่องจากว่า r ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับ4ส่วน3ซึ่งมีค่ามากกว่า1นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าอนุกรมเลขาคณิตตัวตรงนี้นะครับก็คือเป็นอนุกรมที่ลู่ออกนั่นเองนะฮะถัดมานะครับจงเขียนจำนวน 2.3 171717ซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ทำการแยกส่วนที่มันซ้ำกับไม่ซ้ำออกจากกันนะครับดังนั้น 2.3171717 ซ้ำๆตรงนี้นะครับผมแยกส่วนที่ไม่ซ้ำออกมาก่อนนะครับก็เป็น 2.3 แล้วก็บวกกับ 171717 เรื่อยๆตรงนี้ผมมองเป็น 0.017 บวกกับ 0.00017 นะครับแล้วก็บวกกับ 0.0000017 บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทีนี้เราก็มาดูกันครับพยายามค่อยๆเปลี่ยนทีละพจน์ให้กลายเป็นเศษส่วนนะครับก้อนแรกนะครับ 2.3 ตรงนี้มองเป็น23ส่วน10นะครับก้อนถัดมาผมมองเป็น17ส่วนด้วย 1,000
นะครับแล้วก็ก้อนถัดมาผมมองเป็น17ส่วนด้วย100,000นะครับแล้วก็ก้อนถัดมานะครับผมก็มองเป็น17ส่วนด้วย10ล้านนะครับแล้วก็บวกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับข้างหลังก็จะเป็น17ส่วนด้วยตัวเลข10กำลังอะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้ครับมันจะมีส่วนที่ซ้ำๆกันอยู่ก็คือส่วนตรงนี้ครับเนาะเดี๋ยวเรามาเขียนไอ้เจ้าส่วนที่มันซ้ำๆกันนะครับผมมองก้อนแรกนะครับ 1,000 ตรงนี้มองเป็น10กำลัง3นะครับก้อนถัดมาตรงนี้ผมมองเป็น10กำลัง5นะครับถัดมาตรงนี้ผมมองเป็น10กำลัง7นะครับดังนั้นถ้าเดาได้นะครับก็คือก้อนถัดไปก็จะคือส่วนด้วย10กำลัง9นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแพทเทิร์นแล้วนะครับมันจะค่อยๆมีศูนย์เพิ่มขึ้นที่ตัวส่วนทีละ2ตัวด้วยกันนะครับดังนั้นพอเราเขียนให้อยู่ในรูปฟอร์มทั่วไปนะครับเราก็จะได้ออกมากลายเป็น a นะครับซึ่งก็คือเป็น17ส่วนด้วย 1,000 นั่นเองนะครับทีนี้เราก็มาดูกันครับว่าไอ้พจน์ตรงนี้เนี่ยศูนย์มันจะเพิ่มกี่ตัวแต่มันเพิ่มทีละ2ตัวนะครับดังนั้นมันก็คือคูณด้วย1ส่วนด้วย100นะครับยกกำลัง n ลบ1นั่นเองนะครับก็คือถ้าพจน์ที่1นะครับก็คือไม่ต้องเพิ่มแต่ถ้าพจน์ที่2ก็คือเพิ่ม2ตัวถ้าพจน์ที่3ก็คือเพิ่ม4ตัวนั่นเองนะครับก็เราก็มาหาผลรวมตรงนี้นะครับเมื่อ n เท่ากับ1ไปเรื่อยๆจนถึง infinity นะครับทีนี้เราก็ทำการแทนค่าสูตรลงไปนะครับก็สูตรของอนุกรมเลขาคณิตนะครับ summation ของ a คูณอยู่กับ r ยกกำลัง n ลบ1นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็น a นะครับก็คือเป็น17ส่วน 1,000 ส่วนด้วย1ลบ r นะครับก็คือเป็น1ลบกับ1ส่วน100นั่นเองนะครับทีนี้ก็ทำการคิดเลขนะครับก็23ส่วน10นะครับบวกกับ17ส่วนด้วย 1,000 หารด้วย99ส่วนด้วย100นะครับก็ทำการตัดทอนนะครับ100ตรงนี้ก็ตัดกันออกไปนะครับดังนั้นก็จะได้ออกมากลายเป็น23ส่วน10บวกด้วย17ส่วนด้วย990นะครับแล้วก็ทำการบวกเลขเศษส่วนนะครับก็จะได้คำตอบออกมากลายเป็น 2,294 ส่วนด้วย990นั่นเองนะครับ